ลมพัดมาเพลงเดียวกันเป๊ะแต่ทำไมกิ่งไม้แต่ละกิ่งเต้นไม่เหมือนกันเลยชีวิตคนเราก็เหมือนกันนั่นแหละโยมเรื่องกระทบเรื่องเครียดมันก็วนมาวนไปแต่คนส่วนใหญ่มัวแต่ไปบ่นเรื่องลมจนลืมดูว่าใจตัวเองกำลังเต้นท่าไหนดูอย่างตอนเจอวิกฤตสิโยมลมพายุโหมกระหน่ำทั้งเรื่องงานเงินครอบครัวบางคนทนไม่ไหวล้มทั้งยืนแต่บางคนกลับเปลี่ยนลมร้ายเป็นลมดีซะงั้นความสุขมันไม่ได้อยู่ที่ลมหรอกนะโยมแต่มันอยู่ที่ลีลาการเต้นของใจเราต่างหากวันนี้ลมพัดมาแบบไหนแล้วใจโยมกำลังเต้นท่าอะไรอยู่รู้ตัวหรือยัง